안녕하세요. 푸한반 오빠입니다. 사와디캅. 본pen 푸한반 오빠 크랍. 오늘은 콩국수를 만들 거예요. 완니 폼짜탐 콩국수 크랍. 한국에서는 더운 여름철에 시원하고 고소한 콩국수를 즐겨 먹습니다. 나이루두 런티 브라테 까올리 콘라이콘 첩긴 콩국수 프라와 콩국수 옌레 만만 크랍. 지금부터 콩국수를 같이 만들어 볼까요? 떠니 폼짜탐 콩국수 크랍. 탐 콩국수 도이까 마이캅. นี่คือส่วนผสมของคงกุกซุครับนี่คือกุกซุครับในภาษาไทยเส้นหมี่ครับนี่คือแตงกวาครับนี่คือถั่วเหลืองครับอย่างแรกผมจะล้างถั่วเหลืองครับผมไม่ใช้ถั่วเหลืองทุกอย่างครับผมใช้พอดีครับตอนนี้ผมจะต้มถั่วเหลืองครับใส่ถั่วเหลืองครับและใส่น้ำเปล่า2 เท่าครับและผมจะต้มถั่วเหลืองใน30หรือ40นาทีครับในขณะที่ถั่วกำลังต้มให้ลดความร้อนลงเหลือต่ำครับเมื่อน้ำหมดให้เติมน้ำเพิ่มครับตอนนี้ต้มเสร็จแล้วครับผมจะปิดเตาไฟครับและผมจะทำให้ถั่วเหลืองต้มเย็นๆครับหลังจากผมต้มถั่วเหลืองให้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับแต่ถ้าคุณต้มถั่วเหลืองคุณให้ถั่วเหลืองต้มเย็นประมาณใน30นาทีหรือ1ชั่วโมงได้ครับตอนนี้ผมปิดนี้ไม่ร้อนครับแค่อุ่นๆครับถั่วเหลืองสุกดีเลยครับนี่คือเครื่องปั้นครับผมจะปั้นถั่วเหลืองต้มครับผมใส่ถั่วเหลืองกับน้ำที่ผมต้มถั่วเหลืองด้วยกันครับผมจะใส่เกลือนิดหน่อยครับใส่น้ำเปล่าครับเห็นได้ไหมครับผมใส่น้ำเปล่า2 เท่าของถั่วเหลืองครับตอนนี้ผมจะปั้นถั่วเหลืองต้มและน้ำด้วยกันครับตอนนี้ผมปั้นเสร็จแล้วครับหลังจากปั้นถั่วเหลืองและน้ำคุณเห็นฟองได้ครับแล้วก็ผมจะฟองของถั่วเหลืองและน้ำออกไปจากที่นี่ครับนี่คือฟองของถั่วเหลืองและน้ำกินไม่ได้ครับคนเกาหลีเรียกว่าน้ำถั่วเหลืองนี้ในภาษาเกาหลีคงมูลครับตัวรู้ไหมครับผมอยากกินแล้วครับหลังจากผมปั้นถั่วเหลืองทุกอย่างผมมีน้ำถั่วเหลือง1 ขวดครับแล้วก็ผมจะกินคงกุกซุอาจจะ2-3 วันได้ครับถ้าคุณปั้นถั่วเหลืองทุกอย่างคุณกินคงกุกซุเหมือนกันผมได้ครับตอนนี้ผมจะต้มเส้นหมี่เกาหลีเรียกว่ากุกซุโซเมนครับต่อไปผมจะใส่น้ำเปล่าครับต่อไปผมจะใส่เส้นหมี่แห้งครับเหตุผลที่ผมต้มเส้นหมี่มากคือเพื่อครอบครัวของผมครับ ต
นี่คือน้ำเย็นครับระหว่างที่คุณต้มเส้นหมี่ใส่น้ำเย็นครับแล้วเส้นหมี่จะจุยกิดครับต่อไปผมจะใส่น้ำเย็นอีกครั้งครับแล้วเส้นหมี่จะเหนียวครับผมคิดว่าตอนนี้ต้มเส้นหมี่เสร็จแล้วครับผมจะล้างเส้นหมี่ต้มครับตอนนี้ผมล้างเส้นหมี่ต้มเสร็จแล้วครับตอนนี้ผมจะหั่นแตงกวาครับผมปอกแตงกวาก่อนแล้วครับเพราะว่าถ้ามีปอกของแตงกวารสชาติไม่ดีครับผมจะหั่นแตงกวาครับเสร็จแล้วครับตอนนี้ผมจะทำ콩국수1 ชามครับอย่างแรกผมจะใส่เส้นหมี่ต้ม국수 소면ครับตอนนี้ผมหิวแล้วครับแล้วก็ผมใส่국수 소면 2 ครั้งครับและผมจะใส่แตงกวาหั่นบนเส้นหมี่ต้มครับและใส่น้ำถั่วเหลืองครับตอนนี้ผมจะใส่น้ำแข็งครับตอนนี้ผมทำ콩국수เสร็จแล้วครับ자드디어 콩국수가 완성됐습니다. ตอนนี้ผมทำ콩국수เสร็จแล้วครับ 맛있어 보이죠? 두알로이마이캅 그리고 지난 영상에서 소개했던 배추 겉절이도 같이 준비했습니다. 폼트리암 배추 겉절이 티 봄탐 건 크랍. 자, 제가 맛을 한번 보겠습니다. 너무 맛있어요. 그리고 배추 겉절이 한번 먹어보겠습니다. 더 맛있어졌어요. 콩국수 아로이 크랍, 네, 배추 겉절이 아로이 맛과 마틸레오 크랍 오이를 얹어서 한 번 더 먹어보겠습니다. 그리고 배추 겉절이 같이 먹어보겠습니다. 최고의 조합입니다. 국물도 한번 먹어보겠습니다. 콩국물이 정말 고소합니다. 나이파사 까올리 폼포도와 고소하다 때 나이파사 타이 로찬 많크랍. 자, 여러분도 꼭 콩국수 한번 만들어 드셔보세요. 그리고 이전 영상에서 소개했던 배추 겉절이도 같이 한번 만들어서 먹어보세요. 오늘도 감사합니다. 다음에 또 만나요. 거쿤크랍, 사와디캅, 레오포칸마이크랍. 고소하다, 고소하다. 볶은 참깨의 맛은 고소하다. 볶은 참깨의 맛은 고소하다. 쫄깃쫄깃하다. 쫄깃쫄깃하다. 콩국수가 쫄깃쫄깃하다. 콩국수가 쫄깃쫄깃하다. 완성하다. 완성하다. 나는 한국어 문장을 스스로 완성했다. 나는 한국어 문장을 스스로 완성했다. 준비하다. 준비하다. 나는 친구의 생일 선물을 준비했다. 나는 친구의 생일 선물을 준비했다.